소개받은 열기. 저와 함께하고 있는 아내 이곳 동역자입니다. ผู้หญิงที่ถูกแนะนำเมื่อกี้นะคะเป็นภรรยาของข้าพเจ้าเองแล้วเป็นผู้ร่วมงานนะคะ 이렇게 함께 다니기는 하지만 ก็เราไปไหนด้วยกัน 늘 무섭고 더 무서워집니다. แต่ว่าข้าพเจ้าก็ยังน่ากลัวกับผู้หญิงคนนี้แล้วยิ่งน่ากลัวมากขึ้นอยู่นะคะ 태국의 모든 남자들을 위로하겠습니다. ก็ขอปลอบใจผู้ชายทุกท่านในประเทศไทยนะคะ 여자들하고 사시느라고 얼마나 애쓰십니까? ก็การที่อยู่กับผู้หญิงหนักใช่ไหมคะ 오늘도 말씀에 위로가 있기를 축복합니다. วันนี้ก็พันทางพระข้างขอให้ทุกท่านได้รับพระคุณนะคะ 먼저 오늘 설교 본문 창세기 45장 1절에서 5절 읽겠습니다. อยากให้เราอ่านข้อพระคัมภีร์ในวันนี้นะคะปฐมกาลบทที่ 45 ข้อที่ 1 ถึง 5 1절에서 5절 한 목소리로 읽겠습니다. ให้เราอ่านด้วยกันนะคะ1 2 3 โยเซฟออกงานต่อหน้าทุกคนที่ยืนต่อหน้าท่านอีกไม่ได้ร้องสั่งว่าให้ทุกคนออกไปเสียเถิดจึงไม่มีใครยืนด้วยเมื่อโยเซฟเปิดเผยตนเองให้พี่น้องรู้ แล้วท่านร้องไห้เสียงดังจนคนอียิปต์ทั้งหลายได้ยินและคนในราชาสำนักฟาโรห์ได้ยินโยเซฟบอกพวกพี่น้องว่าฉันคือโยเซฟพ่อของฉันยังมีชีวิตอยู่เหรอส่วนพวกพี่น้องไม่รู้ว่าจะตอบอะไรเพราะตกใจกลัวที่อยู่ต่อหน้าท่านโยเซฟจึงบอกพวกพี่ชายว่าเข้ามาใกล้ฉันพวกเขาก็เข้ามาใกล้แล้วท่านว่าฉันน้องพี่พวกขายพยายามอีกแต่เดี๋ยวนี้อย่าเสียใจไปเลยอย่าโกรธตัวเองที่ใช้ฉันมาที่นี่เพราะว่าพระเจ้าใช้ฉันไม่มาก่อนหน้าพวกพี่เพื่อจะได้ช่วยชีวิต 여러분과 네 번째 만나고 있습니다. เราได้ใช้เวลาด้วยกันเป็นครั้งที่ 4 แล้วนะคะ 첫 시간에는ด้วยพระวจนะของพระเจ้า 두 번째는 믿음으로 반응. 하나님을 경험할 수 있고 간증할 수 있다라고 하나님의 위대한 역사를 경험할 수 있다고 말씀을 드렸습니다. นะคะเป็นปานด้วยสนองด้วยการเชื่อฟังจะได้เราจะมีคำพยานของเรา 오늘 마지막 시간 주제는 비전을 품은 자로 반응하라입니다. หัวข้อของครั้งสุดท้ายเช้านี้นะคะเป็นหัวข้อว่าตอบสนองในฐานะผู้มีนิมิตนะคะ 한번 교회 연합 이 수련회에 강사로 오면서 또 와서 있으면서 저는 많은 감동을 받습니다. เมื่อถูกเชิญมาเป็นผู้แบ่งปันในค่ายครั้งนี้ข้าพเจ้าได้ประทับใจกับหลายสิ่งหลายอย่าง 많은 젊은이들이 함께 예배하고 있는 모습, 그 젊은이들이 섬기고 있는 모습을 보면서 너무 감동입니다. ประทับใจที่มีวัยรุ่นหนุ่มสาวหลายๆคนอยู่ที่นี่ด้วยการนมัสการด้วยกันและรับใช้ค่าย 특별히 어제 저녁에 다음 세대 많은 젊은이들이 나와서 헌신을 결단하며 기도를 받는 모습, 스스로 기도하는 모습에 주님도 얼마나 기뻐하실까. 저 또한 감동이었습니다. โดยเฉพาะเมื่อคืนนะคะเห็นวัยรุ่นหนุ่มสาวหลายคนนะคะออกมาข้างหน้าและอธิษฐานถวายตัวกับพระเจ้าใช่ไหมครับสิ่งนี้รู้สึกว่าพระเจ้าจะพอพระทัยมากนะคะ 그 젊은이들을 축복하는 마음으로 저는 오늘 저의 어릴 적 이야기를 잠깐 소개하려 합니다. ด้วยใจที่อยากจะอวยพรวัยรุ่นหนุ่มสาวนะคะข้าพเจ้าอยากจะเป็นปานเรื่องช่วงที่ตัวเองเป็นเด็กนิดนึงนะคะ 10
지금은 대한민국이 선진국 대열에 들어서 무엇인가 많은 것으로 풍성하지만 저가 태어날 때 약 70여 년 전은 참으로 태국보다 10배나 가난하고 힘들고 어려운 나라였습니다. ก็ตอนนี้ประเทศเกาหลีค่อนข้างพัฒนาขึ้นและเป็นประเทศที่ค่อนข้างรวยสมบูรณ์แล้วแต่ว่าเมื่อข้าพเจ้าเกิดประมาณ70 ปีก่อนนะครับก็ประเทศเกาหลียังไม่ได้พัฒนาและก็ยากจนอยู่นะครับ 그 어려운 상황에서 저 개인적으로는 더 어려운 삶을 살아냈습니다. ในสถานการณ์ที่ยากลำบากอย่างนั้นนะครับยิ่งโดยส่วนตัวข้าพเจ้าต้องอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากมาก 사실 저는 부모님 얼굴을 기억하지 못합니다. ๆ จริงๆแล้วข้าพเจ้าจำหน้าของพ่อแม่ไม่ได้ 제가 5살 때 아버지가 돌아가시고 8살 때 어머니가 돌아가셨기 때문입니다. เมื่อข้าพเจ้าอายุ5 ขวบคุณพ่อเสียแล้วเมื่อเป็น8 ขวบคุณแม่ก็เสีย 열악한 환경 가운데 부모가 병중에 돌아가시니 가정은 파탄이 나버렸습니다. ก็ในสถานการณ์ที่ยากลำบากของประเทศนะคะพ่อกับแม่ก็ติดโรคป่วยแล้วก็เสียชีวิตทำให้ครอบครัวเราพังลงเลยนะคะ 성장하는 과정 중에 서로가 서로를 도울 수 없어 우리 형제들은 각자가 어디에 사는지 흩어져 살아가게 되었습니다. เมื่อเราโตนะครับเราไม่สามารถอยู่ด้วยการช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้ก็เลยทุกคนต้องกระจายไปอยู่คนละที่ 저의 어릴 적 숙제는 어디 가서 먹지, 어디 가서 자지가 하루하루 넘어야 할 과정이었습니다. ก็เลยการบ้านของข้าพเจ้าช่วงที่เป็นเด็กนะคะทุกๆวันตัวเองต้องคิดว่าวันนี้จะกินอะไร วันนี้จะนอนที่ไหน ทุกๆวันต้องแก้สิ่งนี้ให้ได้นะคะ 12살 때 건물 짓는 곳에 가서 도와드리고 심부름해주고 먹을 걸 구해야 했습니다. เมื่ออายุ 12 ปีไปที่ก่อสร้างนะครับแล้วก็ช่วยเหลือเขาแล้วก็รับอาหารจากเขา 참으로 많은 일들을 했었죠. ก็เคยทำงานหลายๆอย่างนะครับ 그리고 13살 때는 부모 없는 아이로 누군가에게 잡혀가 거래된 가운데 팔려가기도 했었습니다. และเมื่ออายุ 13 ปีนะคะมีคนจับข้าพเจ้าไปขายสัตว์ที่หนึ่งนะคะเพราะว่าไม่มีพ่อแม่ 돈을 받고 팔려간 저는 정말 처절한 삶을 살아냈습니다. ก็เพราะข้าพเจ้าถูกขายไปสัตว์ที่หนึ่งใช่ไหมครับก็เลยชีวิตที่อยู่ที่นั่นก็เป็นชีวิตที่แย่มากๆนะคะ 그런 상황 속에서 하나님은 기가 막힌 수렁 웅덩이에서 저를 건져주셨습니다. ในสถานการณ์แบบนี้พระเจ้าก็จับข้าพเจ้าขึ้นมาจากถ้ำลึกๆนะคะ 14살 때 같은 또래 아이들 다 학교 갈 때 저는 공장에 들어갔습니다. เมื่ออายุ 14 ปีเพื่อนอายุช่วงเวลาเดียวกันก็ทุกคนไปเรียนหนังสือที่โรงเรียนแต่ว่าข้าพเจ้าต้องไปทำงานที่โรงงาน 나라가 어려울 때 공장 생활은 약 2년 반을 했는데 쉽지 않았습니다. ช่วงที่ประเทศเกาหลียากลำบากนะคะข้าพเจ้าอยู่ที่โรงงานประมาณ 2 ปีครึ่งไม่ง่ายนะคะ 일을 마치고 다른 사람들은 다 집으로 가는데 저는 갈 곳이 없었습니다. เมื่อทำงานเสร็จแล้วทุกคนกลับบ้านแต่ว่าข้าพเจ้าไม่มีบ้านให้กลับนะคะ 다른 사람 다 집에 갔을 때 공장 한쪽 구석에서 몸을 떨며 밤을 새운 적이 하루 이틀이 아니었습니다. เมื่อทุกคนกลับบ้านแล้วข้าพเจ้าก็อยู่ที่โรงงานแล้วก็หนาวสั่นอยู่ทั้งคืน 지금 저의 어릴 적 이야기를 잠깐 이렇게 마디마디 설명했습니다. ตอนนี้ข้าพเจ้าได้เล่าเรื่อง
통해서 제가 설명할 기회가 있어진다면 제가 말씀드린 것에 10배는 더 힘들었다는 사실을 아마 인지하게 될 것입니다. ถ้ามีโอกาสที่จะเล่ามากกว่านี้ให้ฟังนะครับทุกคนอาจจะรู้ได้ว่าจริงๆแล้วยากลำบากมากกว่าที่เล่าให้ฟัง10 เท่า 누구에겐가 많이 맞았고 ดนตรียังหนัก 외롭고 แล้วเหงามาก 저는 어릴 적 저의 생일도 몰랐었습니다. ช่วงที่เป็นเด็กนะคะข้าพเจ้าไม่รู้ว่าวันเกิดของตัวเองเป็นเมื่อไหร่ 저는 어릴 적 내일의 소망이 보이지 않는 소년이었습니다. ช่วงที่เป็นเด็กนะคะก็ไม่เห็นว่าอนาคตตัวเองมีความหวัง 근데 왜 오늘 제가 저 어릴 적 이야기를 하는지 아십니까? แต่รู้ไหมคะว่าทำไมวันนี้เอาเรื่องของช่วงที่เป็นเด็กมาเล่าให้ฟัง 저는 저를 잘 몰랐습니다. จริงๆแล้วเมื่อก่อนข้าพเจ้าไม่รู้ว่าตัวเองเป็นคนแบบไหน 그 어릴 적 부모 없이 성장하는 그 처절한 소년 안에 지금의 유재명이가 담겨 있는 걸 몰랐습니다. ช่วงที่เป็นเด็กชายนะคะก็ไม่รู้ว่ามีเจเมียงในตนนี้นะคะ 부모 없이 오늘은 어디 가서 먹지 어디 가서 자지 누구에게인가 두드려 맞아도 하소연할 곳 없었던 저는 그 처절한 소년만 있는 줄 알았습니다. ก็ช่วงเวลาที่เป็นเด็กนะคะถึงแม้ว่าโดนตีจากใครก็ไม่รู้จักไปพูดกับใคร แล้วก็ต้องสู้อยู่คนเดียว ในช่วงเวลานั้นคิดว่าตัวเองจะต้องอยู่แบบนั้นตลอด 그러나 내일 일을 아시는 영원을 아시는 주님은 그 처절한 소년 안에 지금의 유재명이를 담고 하나님의 뜻을 이루어 가셨다는 사실을 이제 보는 것입니다. แต่พระเจ้าซึ่งรู้จักทั้งชีวิตของข้าพเจ้านะคะรู้ว่าในอนาคตข้าพเจ้าจะได้รับใช้พระเจ้าแบบนี้ แล้วก็มองเด็กชายคนนี้อยู่และพระเจ้าก็ในตามแผนการของพระเจ้ากำลังสร้างชีวิตเด็กชายคนนี้ให้มาถึงจุดนี้ได้ 어느 순간 정리가 되는 것입니다. ก็สักวันหนึ่งเมื่อโตแล้วข้าพเจ้าได้เห็นชีวิตตัวเองเป็นแบบนี้นะคะ 내 안에는 내가 아는 나 말고 하나님이 아시는 나가 담겨 있구나. ในตัวเองไม่ใช่มีแค่ตัวเองที่ตัวเองรู้จักเท่านั้นแต่ว่ามีตัวเองที่พระเจ้าทรงรู้ 내 안에는 내가 원하는 나 말고 하나님이 원하시는 나가 담겨 있다는 사실을 알게 된 것입니다. ตอนนี้ข้าพเจ้าเข้าใจเลยว่าในชีวิตของตัวเองมีชีวิตที่เราเองไม่รู้แต่ว่าพระเจ้ารู้จักแผนการอยู่ 마치 사울 안에 바울이 담겨 있고 시몬 안에 베드로가 담겨 있듯이 말입니다. เหมือนว่าในเปาโลจริงๆในซาโลจริงๆแล้วมีเปาโลในอนาคตอย่างนี้นะ 학교도 가지 못한 채 처절한 삶을 살아내고 있었던 소년 안에 지금의 유재명이가 담겨 있는 걸 감히 누가 상상을 할 수 있었겠습니까? ในชีวิตของเด็กชายที่ไปโรงเรียนก็ไม่ได้นะคะใครจะรู้ว่าในอนาคตเขาจะเป็นอาจารย์ที่รับใช้โบสถ์อย่างนี้ 그 처절함에도 불구하고 저는 어제 저녁 청년들이 나와서 그 기도하는 모습, 이 모습이 어릴 적 제가 그렇게 했던 모습이 보여지는 것입니다. เมื่อคืนนะคะตอนที่หนุ่มๆสาวๆมาอธิษฐานที่นี่ข้าพเจ้ารู้สึกว่าได้เห็นตัวเองช่วงที่เป็นหนุ่มๆสาวๆอย่างนี้นะคะ 그 처절한 삶을 살면서도 감사하게 대박. 저는 기회가 되면 늘 교회에 갔었거든요. ถึงแม้ว่าตัวเองอยู่ในความยากลำบากขนาดนั้นนะคะเมื่อมีโอกาสข้าพเจ้าไปโบสถ์ 막연하게 우리 어머니가 저를 업고 제 손을 잡고 교회 갔던 기억이 저로 하여금 평생의 교회 안에서 살게 한 것입니다. เพราะว่ามีความทรงจำว่าตอนที่คุณแม่ยังอยู่นะคะคุณแม่จับมือผมแล้วก็ไปโบสถ์ก็จำสิ่งนี้ได้และความทรงจำนี้ทำให้ข้าพเจ้าได้อยู่ในคริสตจักร 그 처절하게 살아가던 소년에게 교회는 소망이었습니다. สำหรับเด็กชายที่อยู่ในช่วงเวลาที่ยากลำบากขนาดนี้นะคะคริสตจักรเป็นความหวัง 당시 교회는 배고픈 저에게 먹을 것을 주었습니다. ช่วงเวลานั้นนะคะคริสตจักรให้อาหารกับข้าพเจ้า 당시 외롭게 살아가던 저에게 교회는 제가 가면 반가워해 해주는 그 어른들이 있었습니다. แล้วช่วงเวลาที่เหงามากๆนะคะถ้าไปที่คริสตจักรมีผู้ใหญ่ที่ต้อนรับเรา 아무 희망이 없었던 소년이었죠.
ก็ตัวเองเคยเป็นเด็กชายที่ไม่มีความหวังเลยนะครับ 나이 20살이 되었습니다. อายุ 20 ปีแล้ว 아, 19이었네요. 19 ปีแล้วนะครับ 새벽 기도에 가서 기도를 많이 하고 나왔습니다. ไปอธิษฐานรุ่งเช้าและอธิษฐานเยอะๆแล้วก็ออกมาแล้ว 기도를 하고 교회 밖으로 나오니 들판이 얼마나 아름답게 보이는지요. เมื่ออธิษฐานเสร็จแล้วก็ออกจากคริสตจักรนะครับแล้วก็เห็นทุ่งนาก็ดูเหมือนสวยงามมาก 그 장면을 보고 있는데 뒤에서 목사님이 저에게 이렇게 말씀하십니다. เมื่อข้าพเจ้ายืนมองสิ่งนี้นะคะก็ศิษยาภิบาลอยู่ด้านหลังแล้วก็บอกกับผมว่า 요셉인데 돌판이 참 아름답지? 이렇게 말씀하시는 것입니다. โยเซฟทุ่งสวยงามมากใช่ไหม 저는 깜짝 놀라서 목사님 왜 절 보고 요셉이라고 하세요? 그렇게 물었습니다. ตกใจแล้วก็ถามกับศิษยาภิบาลว่าทำไมอาจารย์เรียกผมว่าโยเซฟหรอครับ 그랬더니 목사님이 아니야 형제를 보면 요셉이가 생각나. 보아. 형제는 요셉이 같이 살았으면 좋겠어. 그리고 요셉이가 받은 축복을 받았으면 좋겠어 하는 것입니다. ถ้ามองเจมยองนะก็คิดถึงโยเซฟอยากให้เจมยองมีชีวิตเหมือนโยเซฟนะ 그날부터 요셉은 저의 친구가 되었습니다. แล้วตั้งแต่วันนั้นนะครับโยเซฟเป็นเพื่อนของข้าพเจ้าแล้ว 외로울 때 요셉은 어떻게 했지? 요셉의 장면을 읽었습니다. เมื่อเหงามากๆโยเซฟทำยังไงข้าพเจ้าก็พยายามอ่านพระคัมภีร์ 억울하고 배고플 때 요셉은 노예 생활을 어떻게 보냈을까 묵상하기 시작했습니다. และใคร่ครวญว่าเมื่อโยเซฟเจอความยากลำบากเหงาหรือว่าช่วงที่เป็นทาสเขาสู้ชีวิตยังไง 목사가 되어 섬길 때는 요셉이 총리가 된 요셉이 어떻게 했을까를 보았습니다. แล้วเมื่อข้าพเจ้าเป็นสบนะครับก็พยายามอ่านดูว่าเมื่อโยเซฟเป็นนายกแล้วเขาทำยังไง 요셉은 총리가 되어 자기를 죽이려 했던 억울하게 했던 형제들에게 어떻게 했는가 보기 시작했습니다. ก็พยายามสังเกตดูว่าเมื่อโยเซฟเป็นนายกแล้วเขาทำยังไงกับพี่ชายซึ่งเป็นคนที่ขายเขา 여러분에게 오늘 내 친구 요셉을 소개하려고 합니다. วันนี้ข้าพเจ้าอยากจะแนะนำเพื่อนของข้าพเจ้าโยเซฟให้ทุกคนรู้จักนะครับ 우리가 예수를 믿으면서 누리는 축복 중에 하나는 성경 속으로 들어가서 많은 사람들을 친구 삼을 수 있다는 것입니다. พระพรของคริสเตียนอย่างหนึ่งคือเมื่อเราเข้าไปในพระคำของพระเจ้านะครับเราสร้างเพื่อนจากที่นั่นได้หลายๆคน 김남현 선교사님은 태국에 계시고 저는 한국에 있어서 만날 수 없거든요. อาจารย์คิมอยู่ที่ไทยและข้าพเจ้าก็อยู่ที่เกาหลีเราก็เจอกันยากนะครับ 근데 성경 속의 친구들은 한 번도 어디 가지 않고 나를 기다리고 있더라고요. แต่เพื่อนๆในพระคัมภีร์เขาไม่ไปไหนนะครับเขาก็รอข้าพเจ้าอยู่ 여러분은 성경 속에서 친구를 삼아본 적이 있어요, 누군가? ดังนั้นพี่น้องที่อยู่ที่นี่เคยหาเพื่อนจากพระคัมภีร์ไหมครับมีเพื่อนในพระคัมภีร์หรือเปล่าครับ 다시 말씀을 드려요. 오늘 여러분에게 내가 사랑하는 친구, 천국 가면 보고 싶은 친구, 내 친구 요셉을 이야기를 하면서 오늘 마지막 시간 보내려고요. ช่วงสุดท้ายของค่ายนี้นะครับข้าพเจ้าอยากจะแนะนำเพื่อนสนิทของข้าพเจ้าโยเซฟให้ทุกคนรู้จักนะครับ 오늘 창세기 45장 1절에서 5절을 읽었어요. เราได้อ่านปฐมกาลบทที่ 45 ข้อที่ 1 ถึง 5 แล้ว 여러분과 함께 읽은 내용에는 애굽의 총리가 된 요셉과 흉년의 곡식을 구하러 온 형제들이 22년 만에 만나는 장면이 소개되고 있어요. ฉากที่เราอ่านเมื่อกี้นะคะโยเซฟเป็นนายกแล้วนะคะแล้วก็พวกพี่ชายก็เพื่อที่จะหาอาหารเขาเข้ามาที่อียิปต์แล้วเขาก็ได้เจอกัน22 ปีที่เขาไม่ได้เจอกันนะคะ 인류의 대기근 가운데 곡식을 구하러 온 형제들을 총리가 된 요셉이 22년 만에 만나는 거예요. ก็หลังจากเขาขายโยเซฟผ่านไป22 ปีนะคะเขาก็เพิ่งได้มาเจอกับโยเซฟได้ช่วงเวลาที่เขาเป็นนายกอยู่ 그 형제들이 누구죠?
พวกพี่น้องนี้เขาเป็นอย่างไรครับ 요셉을 시기하고 질투하여 죽이려고 했고 노예로 팔았던 사람들이에요. พี่ๆนั้นนะครับเป็นคนที่อิจฉาโยเซฟแล้วตอนแรกก็จะฆ่าแต่หลังจากนั้นเขาก็ขายโยเซฟนะครับ 요셉이 노예 생활을 몇 년 했는지 아세요? 10년을 했어요. รู้ไหมครับว่าโยเซฟเป็นทาสอยู่กี่ปีครับ10 ปีนะครับ 하려간 요셉이 직장 생활을 한 것이 아니라 노예 생활을 했다니까요. 노예는 뭐죠? 나도 내 것이 아니에요. 내 것은 아무것도 없어요. โยเซฟนะครับถูกขายแล้วก็เป็นทาสอยู่เป็น10 ปี ถ้าเราเป็นทาสนะครับแม้แต่ความคิดของเราก็เป็นของเจ้าของไม่มีตัวตนค่ะ 그 요셉이가 22년 만에 형제들을 만나서 5절에 이렇게 말하는 거예요. แต่เวลาผ่านไป 22 ปี แล้วก็โยเซฟได้เจอกับพี่ๆนะครับในวันไหนข้อที่ 5 เขาได้บอกกับพี่ๆว่า 방송실 5절 한번 เขาเปิด 보여주세요. 5 한번 อ่าน 읽어보겠습니다. ด้วยกันค่ะ1 2 3 แต่เดี๋ยวนี้อย่าเสียใจไปเลยอย่าตัวโกเองที่ขายชายทางที่นี่เพราะว่าพระเจ้าทรงใช้ชายให้มาก่อนหน้าพวกพี่เพื่อจะได้เชื่อชีวิต 놀랍게도 요셉은 22년 만에 형제들을 만나서 이야기합니다. น่าอัศจรรย์นะครับโยเซฟได้เจอกับพี่ๆแล้วก็บอกอย่างนี้ 형님들이 나를 팔았으므로 근심하지 마소서 한탄하지 마소서 하나님이 생명을 구원하시려고 나를 이곳 애굽에 먼저 보내셨습니다 하는 것입니다. อย่าเสียใจไปเลยอย่าโกรธตัวเองที่ใครฉันมาที่นี่ เพราะว่าพระเจ้าทรงใช้ฉันให้มาก่อนหน้าพวกพี่เพื่อที่จะใช้ช่วยชีวิต 이 5절 말씀은 그동안 요셉이가 살아왔던 삶에 대한 해답입니다. ข้อที่ 5 นะคะเป็นคำตอบสำหรับชีวิตของโยเซฟ 그동안 하나님 안에서 살았지만 왜 나는 죽을 고비를 넘겼지 몰랐습니다. ในถึงแม้ว่าอยู่ในพระเจ้าแต่ทำไมตัวเองต้องผ่านมาเวลาที่ยากลำบากมากขนาดนั้น 그동안 하나님 안에서 산다고 했는데 왜 나는 노예로 팔려왔지 몰랐습니다. ก็รู้ว่าตัวเองเป็นคนที่รู้จักพระเจ้าเชื่อพระเจ้าแต่ตัวเองทำไมต้องถูกขายมาเป็นทาส 노예로 팔려와서도 하나님의 백성으로 산다고 살았는데 한 여인의 유혹 가운데 억울하게 감옥 생활을 3년 했습니다. แล้วช่วงเวลาที่เขาเป็นทาสอยู่เขาก็พยายามรักษาชีวิตของตัวเองให้เป็นคนของพระเจ้านะครับแต่ว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเขาใส่ร้ายกับโยเซฟและทำให้โยเซฟติดคุก 요셉의 삶은 참으로 비참한 삶을 살아냈다는 것입니다. โยเซฟผ่านชีวิตที่ยากลำบากจริงๆนะครับ 그 요셉이가 총리가 되어 하나님의 은혜 가운데 총리가 되어 자신의 삶을 형제들에게 표현하는 것입니다. แต่ตอนนี้โยเซฟได้เป็นนายกโดยพระคุณของพระเจ้าแล้วอธิบายชีวิตของตัวเองให้พี่ๆฟังอยู่ 형님들이 나를 팔았으므로 근심하지 마소서 한탄하지 마소서 하나님이 나를 이곳 애굽에 먼저 보내셨습니다. อย่าเสียใจเพราะขายโยเซฟนะครับแต่ว่าอันนี้คือแผนการของพระเจ้าพระเจ้าให้โยเซฟได้มาอยู่ที่นี่ก่อน 보냄을 받은 이 애굽에서 노예 생활을 했지만 감옥 생활을 했지만 하나님의 분명한 목적이 있었으니 생명을 구원하시려고 나를 이곳 애굽에 보내셨다고 말입니다. ถึงแม้ว่าเขาเคยเป็นทาสนานแล้วเขาอยู่ในคุกนานด้วย แต่ว่าสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นตามเป้าหมายของพระเจ้า ซึ่งเพื่อจะได้ช่วยชีวิต 놀랍게도 요셉은 자신의 삶에 담긴 사람의 이야기, 사람의 스토리가 아니라 하나님의 이야기, 하나님의 스토리를 말하고 있는 것입니다. ที่อัศจรรย์นะคะโยเซฟกำลังเล่าเรื่องของพระเจ้าในชีวิตของตัวเองให้ฟังซึ่งไม่ใช่เล่าเรื่องชีวิตของตัวเองที่เป็นเล่าเรื่องชีวิตของส่วนตัวนะครับเขามองว่าชีวิตของเขาอยู่ในพระเจ้า 여러분 실제적으로는 요셉이 애굽에 올 때 하나님이 보내셨어요. 노예로 팔려왔어요. แต่จริงๆนะครับเมื่อโยเซฟได้เข้ามาที่ประเทศอียิปต์นะคะเขามาโดยที่พระเจ้าให้ไปเหรอครับหรือถูกขายมา 보이는 부분은 노예로 팔려왔는데
나중에 믿음의 눈을 가지고 보니까 하나님이 보내셨다는 것입니다. ส่วนที่มองเห็นได้นั้นคือเขาถูกขายมาเป็นทาสนะครับแต่เมื่อเขามองด้วยสายตาของพระเจ้าเขาได้มาโดยการทรงนำของพระเจ้า 아멘. 사람은 나를 힘들게 하고 환경은 나를 처절함으로 몰고 갔지만 그 가운데서 하나님의 위대한 역사는 이루어졌습니다. มนุษย์หรือว่าสิ่งแวดล้อมสถานการณ์ทำให้เขาอยู่ในความยากลำบากนะครับแต่ว่าแผนการของพระเจ้าถูกสำเร็จผ่านทางสิ่งนั้น 오늘 이곳에 함께하고 계신 선교사님들을 축복합니다. อยากจะขอพระเจ้าอวยพรพวกผู้รับใช้ซึ่งเป็นมิชชันนารีที่อยู่ที่นี่นะครับ 이곳 태국에 어떻게 오셨습니까? มาที่ประเทศไทยได้อย่างไรครับ 어느 날부터인가 내가 어떻게 오게 되었는가 사람의 이야기가 아니라 우리 삶에 담긴 사람의 스토리가 아니라 하나님의 보내신 하나님의 스토리를 담아내 표현할 수 있기를 축복합니다. ขอพระเจ้าอวยพรให้ทุกท่านได้เล่าเรื่องของพระเจ้าไม่ใช่เล่าเรื่องของตัวเองที่มาตรงนี้ได้อย่างไร 그렇다면 태국에 왜 하나님이 보내셨습니까? ดังนั้นพระเจ้าให้มาที่ประเทศไทยเพราะอะไรครับ 잘 먹고 잘 살고 출세하라는 것입니까? เพื่อที่จะมีชีวิตที่กินดีอยู่ดีนะครับ 딱 ไปครับ 하나입니다. คือเพราะแค่อย่างเดียวนะคะ 생명을 구원하시고 เพื่อที่จะช่วยชีวิต 그 생명을 구원하고자 하시는 하나님의 소원이 담긴 가운데 이렇게 수련회를 하는 것입니다. พระเจ้ามีความปรารถนาที่จะให้มีวิญญาณที่หายไปได้รับความรอดนะครับนั่นคือเหตุผลเดียวที่พระเจ้าให้ทุกท่านได้มาอยู่ตรงนี้ 그 생명 구원 섭리 가운데 선교사님들을 한국에서 미국에서 보내신 하나님이 오늘 태국에 계신 형제자매 목사님들 사모님들을 각자 사역지에 보내신 것입니다. นั่นคือเหตุผลที่มีมิชชันนารีจากอเมริกาหรือเกาหลีได้มาอยู่ที่ประเทศไทย พระเจ้าอยากจะให้เราช่วยกู้ชีวิตของผู้หนึ่งที่ยังไม่รู้จักพระเจ้า ก็เลยพระเจ้าเรียกทุกๆผู้รับใช้ทุกท่านให้ได้มาอยู่ตรงนี้นะคะ 나는 여러분의 사역지에 보냄을 받았기에 막 좋은 일만 있을 것이라고 말하고 싶지는 않습니다. ก็ข้าพเจ้าไม่อยากบอกว่าทุกท่านที่เป็นผู้รับใช้เพราะถูกเรียกเป็นผู้รับใช้คุณจะมีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้นนะครับข้าพเจ้าไม่อยากจะพูดอย่างนี้ 헬령은 요셉이가 평생에 일했지만 일을 했지만 내 것이 없고 ก็โยเซฟก็เขาเข้ามาทำงานเป็นทาสเป็น10 ปีไม่มีอะไรที่เป็นของตัวเองเลย 열심히 살았지만 억울하게 감옥에 갔고 ถึงแม้ว่าเขาตั้งใจทำงานเขาก็ถูกใส่ร้ายแล้วก็ติดคุก 우리가 목회를 하다 보면 선교를 하다 보면 이런 일들이 얼마나 많은지 모릅니다. เมื่อเราทำงานรับใช้พระเจ้านะคะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นเยอะ 그때마다 우리가 잘못하면 내 삶에 담긴 사람의 이야기를 하게 됩니다. แต่ว่าถ้าเราเข้าใจผิดนะคะเราชอบที่จะเล่าเรื่องมนุษย์ให้คนอื่นฟัง 나는 누구 때문에 애굽에 왔는가 무엇 때문에 감옥에 갔는가 사람의 이야기를 하게 됩니다. ฉันมาที่นี่ทำไมได้มาถึงอียิปต์ทำไมได้เป็นทาสทำไมได้ติดคุกก็จะเล่าเรื่องมนุษย์ให้คนอื่นฟัง 근데 참 하나님의 사람들은 어느 날부터인가 내 삶에 담긴 사람의 이야기가 아니라 하나님의 이야기, 하나님의 스토리를 표현하기 시작합니다. แต่ว่าถ้าเราเป็นคนของพระเจ้านะคะเราควรจะแบ่งปันเล่าเรื่องพระเจ้าให้คนอื่นฟังนะคะ 왜 그렇게 해야 됩니까? ทำไมเราต้องทำแบบนั้นคะ 억울하고 손해봤는데 왜 그렇게 하나님의 스토리를 얘기해야 합니까? เราเจอเรื่องที่เสียใจยากลำบากแล้วทำไมเราต้องเล่าเรื่องพระเจ้าให้คนอื่นฟังหรอครับ 분명한 목적이 있습니다. 생명을 구원하셔야 합니다. เพราะว่ามีเป้าหมายของพระเจ้าที่ชัดเจนว่าเพื่อจะได้ช่วยชีวิตนะคะ 태국에 죽어가는 영혼들을 살려야 하는 하나님의 소원이 있기 때문에 말입니다. พระเจ้าอยากให้คนไทยหลายๆคนรู้จักพระเจ้านี่คือเป้าหมายของพระเจ้านะครับ 아멘. 저는 여러분 모두를 축복합니다. ขอพระเจ้าทรงอวยพรทุกท่านที่อยู่ที่นี่นะคะ 지금은 사람들 등바구니 여러 환경들 속에서 사역하고 삶을 살아내고 있지만 언젠가 때가 되면 내 삶에 담긴 하나님의 이야기를 선포할 수 있는 복된 은혜가 있기를 축복합니다. ตอนนี้อาจจะมีสิ่งใดที่ทำให้ท่านลำบากอยู่ก็ได้แต่ว่าสักวันหนึ่งขอให้เป็นคนที่เล่าเรื่องของพระเจ้าให้คนอื่นฟัง 그 은혜를 아멘 해야 돼요. ต้องอาเมนนะครับทุกคน 아멘, 아멘.
다시 정신을 안 차린 것 같아. 아멘 아멘 10번 하고 나서. ดังนั้นอาเมน10 ครั้งแล้วก็การเล่าต่อนะคะ 자 다시 시작. 1 2 3 하룻밤 자고 났더니 벌써 엉터리가 됐죠. 늘네요. 아멘 한 번 하는 건 내가 했더니 목사님이 따라해서 내가 아멘 아멘으로 고쳐줬잖아. อาเมนอาเมนนะคะของอาจารย์คืออาเมนอาเมนอย่างนี้นะคะ 좀 정신 차려서 생명을 구원해야 할 사람들이 그 눈빛으로 하면 되겠대. ทุกคนตื่นนะคะเราจะอาเมนอาเมนก่อนแล้วก็จะเล่าต่อนะคะ1 2 3 여러분도 언젠가 여러분의 삶에 담긴 하나님의 스토리를 누구에겐가 표현하고 누구에겐가 간증할 수 있는 복된 은혜가 있기를 축복합니다. ขอพระเจ้าอวยพรให้ทุกท่านมีสักวันหนึ่งที่ได้เล่าเรื่องพระเจ้าในชีวิตของตัวเองให้ผู้อื่นฟัง 어렵게 살았지만 어렵게 산 이야기가 아니라 하나님의 스토리를 말하는 거예요. จริงๆก็ชีวิตที่ผ่านมายากลำบากอยู่แต่ไม่ใช่ว่าเราจะเอาความยากลำบากของเราให้ผู้อื่นฟังนะครับแต่ว่าเราเอาเรื่องพระเจ้าให้ผู้อื่นฟัง 통곡할 만큼 억울한 일을 많이 만났지만 그 억울함을 이야기하는 것이 아니라 내 삶에 담긴 하나님의 스토리를 말하는 축복, 그 은혜를 사모하는 것입니다. ขอให้เราปรารถนาที่จะเป็นคนที่เล่าเรื่องพระเจ้าให้ผู้อื่นฟังถึงแม้ว่าเราเจอเรื่องอะไรที่ทำให้เราเสียใจมากๆแล้วแต่ว่าเราจะไม่อวดความเสียใจของเราแต่ว่าอวดสิ่งที่พระเจ้าทำในชีวิตของเรา 그 은혜를 사모하며 여러분에게 내 친구 요셉의 처음 시작을 소개합니다. อยากจะด้วยใจที่ปรารถนาพระคุณแบบนี้นะครับอยากจะแนะนำช่วงเริ่มต้นของเพื่อนโยเซฟของเราเป็นยังไง 요셉은 나이 17에 두 가지 꿈을 꾸게 됩니다. ตอนโยเซฟอายุ 17 ปีนะครับเขาฝัน2 ครั้ง 잘 아시는 대로 첫 번째 꿈은 어느 날 밭에서 일하고 있는데 11개의 곡식단이 자신을 향해서 절하는 꿈이었습니다. ฝันครั้งแรกนะคะก็เมื่ออยู่ที่ทุ่งนานะคะมีป้อนข้าว11 ป้อนนะคะก็มาล้มลงคำนับกับของตัวเอง 그 꿈을 꾸었던 요셉은 너무 좋아서 형제들에게 자랑을 했습니다. เมื่อโยเซฟฝันเรื่องนี้นะคะเขารู้สึกดีใจมากไปอวดกับพี่ 형제들은 싫어했습니다. ๆแต่พี่ๆเขาไม่ชอบ 두 번째 꿈을 꿉니다. แล้วฝันครั้งที่ 해와 달과 11별이 자신을 향해서 절하는 것입니다. 2มีดวงจันทร์ดวงอาทิตย์แล้วก็มีดวงดาว11 ดวงนะคะก็มาล้มลงคำนับกับเขา 꿈자랑을 했던 요셉은 그날부터 미움을 받기 시작합니다. โยเซฟก็ไปอวดความฝันของตัวเองนะครับแต่ว่าพี่ๆก็เกลียดชังเขา 여러분 안에 미움이 혹시 있습니까? ไม่ทราบว่าในท่ามกลางพี่น้องมีความเกลียดชังซึ่งกันและกันไหมครับ 그 미움을 빨리 그리스도의 보혈 안에서 해결하셔야 됩니다. ขอให้เราจัดการสิ่งนี้ให้เร็วที่สุดนะครับ 그 미움이 쌓여가고 더해지면 어느 날 나도 나를 놓아버리게 됩니다. ถ้าเราปล่อยสิ่งนี้ไว้แล้วสิ่งนี้มันใหญ่ขึ้นสักวันหนึ่งสิ่งนี้ก็จะกินเรานะครับ 오늘 이렇게 기도하지 않겠습니까? วันนี้เขาให้เราอธิษฐานแบบนี้ดีไหมครับ 하나님 아버지 내 안에 있는 하나님이 싫어하는 것들을 보혈로 다 씻어주십시오. พระบิดาเจ้าข้าขอพระองค์ทรงชำระด้วยพระโลหิตว่าสิ่งต่างๆที่พระเจ้าไม่ชอบในจิตใจของเราขอให้ถูกล้างไปหมด 형제들은 꿈 이야기를 들은 형제들은 어느 날 요셉을 죽이려 합니다. พี่ๆเมื่อได้เรื่องความฝันของโยเซฟแล้วสักวันหนึ่งเขาได้ตัดสินใจว่าจะฆ่าน้องนะคะ 저는 오늘 이 시간에 여러분들에게 요셉의 꿈 이야기를 하는 이유가 있습니다. ก็วันนี้นะคะมีเหตุผลที่เล่าเรื่องความฝันของโยเซฟให้ทุกท่านฟังนะคะ 요셉의 꿈은 요셉이 꾸고자 했던 꿈이 아니라 하나님이 주신 꿈이었다는 것입니다. ความฝันของโยเซฟไม่ใช่ความฝันที่โยเซฟตั้งขึ้นมานะคะเป็นสิ่งที่พระเจ้าให้กับเขา 하나님으로부터 받은 꿈입니다.
สิ่งที่เขาได้รับจากพระเจ้า 나는 여러분 안에 있는 비전이 여러분 안에 있는 삶의 목표가 스스로 세운 계획이 아니라 하나님으로부터 받은 것이었으면 좋겠다 싶습니다. พระเจ้าคาดหวังว่าความฝันนิมิตหรือความปรารถนาในชีวิตของพี่น้องนะคะขอให้เป็นสิ่งที่ได้รับจากพระเจ้า 오랜 날 동안 목회를 하면서 늘 느끼는 바는 하나님으로부터 받아야 한다는 것입니다. ในขณะที่รับใช้พระเจ้ามานานนะครับสิ่งที่คิดตลอดคือต้องรับจากพระเจ้า 누군가를 통해서 필요를 채워주지만 누군가 이야기보다는 하나님의 역사가 더 크게 보이는 것입니다. ถึงแม้ว่าเราได้รับการเติมเต็มจากผู้อื่นนะครับแต่ว่าต้องมองการทำงานของพระเจ้าผ่านทางสิ่งนั้น 저는 어제 앞에서 기도하고 있는 젊은이들 뒤에서 하나님 저들에게도 소망을 주세요. 저들에게도 비전을 담아주세요. 함께 기도했습니다. เมื่อพวกหนุ่มๆสาวๆอธิษฐานเมื่อคืนที่ข้างหน้านี้นะคะข้าพเจ้าก็นั่งอยู่ที่ด้านหลังแล้วก็อธิษฐานเผื่อพวกเขาว่าขอให้เขามีนิมิตและความหวังจากพระเจ้า 더 귀한 것은 요셉의 꿈은 우리가 요셉의 꿈을 주목하는 이유는 요셉의 꿈은 요셉의 출세나 성공이 아닙니다. แล้วเหตุผลที่เราจดจ่อกับความฝันของโยเซฟคือเขาไม่ได้หมายถึงเจอความสำเร็จในชีวิตของเขานะคะ 앞으로 20년 후에 있게 될 인류의 대기근을 앞두고 생명 구원 섭리 가운데 하나님이 꿈을 통해 요셉의 인생에 개입하신 것입니다. นั่นคือแผนการของพระเจ้าสำหรับ 20 ปีข้างหน้าที่ทุกคนจะเจอกันดันอาหาร 이제 하나님이 구원 섭리 가운데 꿈이 담겨지면서 이제부터 요셉이 사는 것은 요셉이 사는 것이 아니어야 했습니다. พระเจ้ามีแผนการที่จะให้โยเซฟเป็นเครื่องมือที่จะรอดหลายๆคนที่เป็นคนอิสราเอลนะคะดังนั้นชีวิตของโยเซฟต่อไปนั้นไม่ใช่ของเขา 오늘 마치 우리가 예수 그리스도를 믿고 영접하면 내가 사는 것은 내가 사는 것이 아니요 내 안에 그리스도께서 사신 것이지 말입니다. เหมือนที่เมื่อเราต้องรับพระเจ้าแล้วไม่ใช่ว่าชีวิตของเราเป็นของตัวเองแต่ว่าชีวิตของเราได้เป็นของพระเจ้านะคะ 그런데 여러분 내 인생에 하나님의 비전이 담겨 있고 하나님이 담겨지면 어떤 마음이 듭니까? 내 인생에 하나님의 비전이 담겨지고 내 인생에 하나님이 함께 하시면 우리는 생각하기를 늘 좋은 일이 있어야 된다고 생각을 합니다. แต่อาจจะหลายคนคิดว่าถ้าเราได้รับนิมิตจากพระเจ้าเราได้รับการทรงเรียกจากพระเจ้าแล้วชีวิตนั้นมีแต่พระพร 그런데 요셉의 삶은 왜 이렇게 하나님이 담겨지고 하나님의 비전이 담겨지면서 노예가 되고 감옥 생활을 했습니까? แต่ชีวิตของโยเซฟนะคะถึงแม้ว่ามีแผนการของพระเจ้าและเขาได้รับนิมิตจากพระเจ้าแล้วแต่ว่าทำไมชีวิตต่อไปของเขายากลำบากมากขนาดนี้ 그것이 성경입니다. นั่นคือพระคัมภีร์ 성경 속으로 들어가 เรา 보십시오. ต้องเข้าสู่ในพระคัมภีร์ 하나님의 위대한 구원 섭리가 심겨지면 마귀가 한 번도 손을 놓고 구경만 한 적이 없습니다. ถ้ามีแผนการยิ่งใหญ่ของพระเจ้าก่อขึ้นแล้วนะคะมารซาตานไม่อยู่นิ่งๆนะคะ 이스라엘 백성들이 애굽에서 430년간 노예로 살았습니다. ชาวอิสราเอลอยู่ที่ประเทศอียิปต์เป็นทาสประมาณ 430 ปี 하나님은 모세를 통해서 출애굽의 위대한 계획을 섭리하십니다. 출애굽을 섭리하십니다. พระเจ้ามีแผนการสำหรับโมเสสให้เป็นผลที่จะพาชาวอิสราเอลออกมาจากประเทศอียิปต์นะคะ 그 위대한 하나님의 섭리 가운데 모세가 태어나기 전에 마귀는 더 먼저 움직였습니다. เมื่อพระเจ้ามีแผนการแบบนี้สำหรับชีวิตของโมเสสแล้วโมเสสยังไม่เกิดแต่ว่ามารซาตานก็ทำงานแล้ว 바로의 마음을 움직여 사내 아이가 태어나면 나일강에 다 던져 죽이라고 했습니다. ทำให้ฟาโรห์มีความคิดว่าถ้ามีเด็กผู้ชายเกิดขึ้นทิ้งเลยหรือว่าฆ่าเลย 2000년 전에 하나님이 사람의 몸을 입고 그 이름 예수로 오셨습니다. เมื่อ 2,000 ปีที่แล้วนะคะพระเยซูได้เกิดมาในโลกนี้ 마귀는 더 먼저 알고 헤롯의 마음을 움직여 투사님만이 아니라 다 죽이라 했습니다. แล้วเฮโรดมารซาตานนะคะก็ทำงานในจิตใจของเฮโรดทำให้มีแผนว่าฆ่าเด็กผู้ชายที่เกิดขึ้นนะคะ 당시에 얼마나 많은 아이들이 죽었겠습니까? ช่วงเวลานั้นคิดดูนะคะมีเด็กผู้ชายหลายคนคงถูกฆ่าอย่างนั้น 하나님의 역사가 내 삶에 담겨지면
좋은 일만 있는 것이 아니라 이 처절한 영적 싸움이 시작되는 것입니다. เมื่อมีแผนการของพระเจ้าเริ่มต้นในชีวิตของเรานะคะไม่ใช่มีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นแต่ว่ามีสงครามไฟวิญญาณเกิดขึ้นนะคะ 그러기에 선교사님들이 태국에 오시면 얼마나 많은 과정을 거치십니까? ดังนั้นเมื่อมิชชันนารีได้มาอยู่ที่ประเทศไทยแล้วเขาจะผ่านความยากลำบากมากขนาดไหน 우리 존경하는 태국 형제자매들 목사님들 각자 사역지로 가면 얼마나 처절한 일을 많이 경험합니까? แล้วเพื่ออาจารย์คนไทยที่เป็นผู้รับใช้เมื่อกลับไปรับใช้นะคะเจอความยากลำบากอะไรมาบ้าง 하나님이 함께하는데 왜 내 삶은 이렇게 어려워? ถ้าเขาบอกว่าพระเจ้าอยู่กับฉันแต่ทำไมมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น 하나님은 살아계시다고 말하는데 왜 나를 아무것도 못 도와주는 거야? พระเจ้ามีชีวิตอยู่ทรงประชนอยู่แต่ทำไมช่วยชีวิตฉันไม่ได้ 내가 억울한 일 당할 때 왜 하나님은 내 편이 되어주지 않는 거야? เจอเรื่องที่เสียใจมากแล้วพระเจ้าอยู่ที่ไหน 그렇게 의문을 갖고 싶을 때가 얼마나 많아? ก็อาจจะมีหลายครั้งเรามีความสงสัยแบบนี้ 요셉은 노예로 팔려가요. ก็โยเซฟถูกขายเป็นทาส 노예 생활 몇 년 했다고 그랬죠? เขาใช้ชีวิตเป็นทาสกี่ปีครับ 벌써 다 ลืมแล้ว 잊어버렸어요. เหรอครับ 10년 했어요. 10 ปีนะคะ 직장 생활이 아니고 노예 생활이라니까요. ไม่ใช่ว่าทำงานทั่วไปนะครับเขาอยู่เป็นทาส 노예는요, 나도 내 것이 아니고 내 것도 내 것이 아니고 내 미래도 내 것이 아니에요. ถ้าเราเป็นทาสนะครับตัวเองก็ไม่ใช่ของตัวเองอนาคตของตัวเองก็ไม่ใช่ของตัวเอง ไม่มีสิ่งใดเป็นของตัวเองเลย 그러다 그 감옥에 들어가서 3년을 살아요. แล้วหลังจากนั้นติดคุกอยู่ที่คุก3 ปี 요셉이 감옥에 간 것은 요셉이 잘못해서 갔어요? 아니면 억울하게 갔어요? โยเซฟติดคุกเพราะเขาทำผิดไหมครับ 억울하게 가서 3년을 살았다니까요. เขาไม่ได้ทำผิดแต่ว่าเขาติดคุกแล้วอยู่ที่นั่น3 ปีนะ 근데 여러분에게 깜짝 놀랄 일을 소개합니다. แต่ว่าอยากจะแนะนำเรื่องที่น่าตกใจ 성경은 노예 생활 요셉의 10년, 감옥 생활 3년을 뭐라고 평가했는 줄 아십니까? ในพระคัมภีร์เขาพูดถึงช่วงเวลาโยเซฟเป็นทาส10 ปีและติดคุกอยู่3 ปีว่าอย่างไรรู้ไหมครับ 형통하였더라도 ท่านจึงประสบความสำเร็จ 아멘. 이해가 됩니까? เข้าใจได้ไหมครับ 요셉의 삶이 형통입니까? 불통입니까? ชีวิตเขาได้สำเร็จแล้วเหรอครับ 노예 생활 10년이 무슨 형통입니까? เป็นทาสอยู่10 ปีแล้วเจอความสำเร็จได้ไหม 억울한 감옥 생활 3년이 무슨 형통입니까? อยู่ติดคุกอยู่3 ปีโดยที่เขาไม่ได้ทำผิด อันนี้คือเจอความสำเร็จเหรอครับ 내 맘대로 되어진 게 아무것도 없는데 왜 형통입니까? ไม่มีสิ่งใดที่เขาสามารถทำได้ตามใจของตัวเองแต่ความได้ทำสำเร็จอย่างไร 그 노예 생활 10년, 감옥 생활 3년을 왜 형통이라고 했는지 여러분에게 말씀을 드립니다. อยากจะเล่าให้ฟังว่าทำไมพระคัมภีร์จึงบอกว่าทาส10 ปีและติดคุก3 ปีทำไมถึงได้เป็นความสำเร็จสำหรับเขา 하나님의 비전을 품은 뒤에 요셉이 사는 것은 요셉이 사는 것이 아니라 하나님이 사신 것이었기 때문에 เพราะว่าหลังจากเขาได้รับนิมิตจากพระเจ้านะครับ ชีวิตเขาไม่ได้ขึ้นอยู่กับเขาแต่ว่าขึ้นอยู่กับพระเจ้า 보여지는 요셉의 삶은 철저하게 얽혔습니다. ก็อย่างที่เรามองเห็นได้นะครับชีวิตของโยเซฟเหมือนเจอความยากลำบากมาก 요셉의 삶은 얽히고 얽혔지만 요셉 안에 담겨진 하나님의 비전, 하나님의 섭리는 얽힌 적이 없이 계속 성취해 간다는 것입니다. ดูเหมือนว่าชีวิตของเขากำลังเย่หรุ่งนะครับแต่ว่าแผนการของพระเจ้ากำลังถูกสำเร็จอยู่เรื่อย 존경하고 사랑하는 선교사님들 사역이 내 맘대로 안 된다고 절망하지 마십시오. ๆดังนั้นผู้รับใช้ทุกท่านที่อยู่ที่นี่นะครับอย่าท้อใจเพราะพันธกิจของตัวเองไม่ได้ดำเนินตามใจของตัวเอง 각자의 사역지에서 수고하고 있는 태국교회 목사님들이요 뭔가 마음대로 되지 않는다고 절망하지 마십시오. ผู้รับใช้ทุกท่านนะครับอย่าเสียใจว่าสถานการณ์ไม่ได้เกิดขึ้นตามใจของตัวเองนะครับ 우리는 노예인 듯 때로는 감옥에 있는 듯 절망할 수 있지만 우리 삶에 담겨진 하나님의 도도한 섭리는 여전히 성취되어 가고 있는 중인 걸로 믿으시길 바랍니다. บางทีเราก็ท้อใจได้เหมือนเราอยู่เป็นทาสหรือว่าเราอยู่ที่คุกนะครับแต่ว่าแผนการของพระเจ้าสำหรับชีวิตของทุกท่านกำลังถูกสำเร็จอยู่นะครับ 그렇지 않습니까? 내가 사는 것은 내가 사는 것이 아니라
เราก็ใช้ชีวิตแบบนั้นอยู่ใช่ไหมคะชีวิตเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับเรา 내 안에 그리스도께서 사신 거죠. แต่ว่าพระคริสต์ที่อยู่ในเราก็ดำเนินไป 그래서 언젠가부터 요셉은 입을 닫습니다. ดังนั้นตั้งแต่สักวันหนึ่งนะคะโยเซฟปิดปากนะคะ 자신의 삶을 인간의 언어로 설명하려고 애쓰지 않습니다. เขาไม่พยายามอธิบายชีวิตของตัวเองในเรื่องของมนุษย์นะคะ 여러분 요셉이가 노예생활 몇 년 했다고 했습니까? โยเซฟเป็นทาสกี่ปีครับ 그러면 요셉만 노예였겠습니까? 다른 노예도 있었겠습니까? ดังนั้นในนั้นนะคะน่าจะมีทาสคนอื่นอยู่ด้วยกันไหมคะ 아마 다른 노예가 요셉에게 이렇게 물은 적 없을까요? ก็อาจจะมีทาสคนหนึ่งมาถามโยเซฟว่า 나는 이렇게 노예가 됐는데 요셉 너는 어쩌다 노예가 됐니? 이렇게 안 물어봤겠어요? ก็น่าจะมีสักคนหนึ่งถามกับเขาว่าเป็นทาสได้อย่างไรเหรอถูกขายมาที่นี่ได้อย่างไรเหรอ 그런데 만약에 그 노예의 질문에 어떻게 노예가 되었는가 답을 하려면 어떻게 답을 해야 돼요? งั้นเมื่อมีคนถามอย่างนี้นะคะเขาต้องเล่าอย่างไร 형놈들 때문에 ก็เพราะพี่ชัยแหละ 형놈들이 나를 죽이려 노예로 팔았어. พี่ๆตอนแรกว่าจะฆ่าแต่ว่าหลังจากนั้นเขาก็ขายให้ผมมาเป็นทา 내가 ส 언젠가 형들에게 가서 원수를 갚을 거야. สักวันหนึ่งผมจะไปแก้แค้นให้ได้ 이런 이야기를 해야 될 것 같은데 말하지 않아. เขาน่าจะเล่าแบบนี้ใช่ไหมคะ 내 삶에 하나님의 비전을 품었으면 내 삶에 담긴 사람의 이야기를 하려고 애쓰지 않아요. แต่ว่าโยเซฟก็ปิดปากนะคะเพราะว่าเขาเป็นคนที่มีนิมิตจากพระเจ้าเขาไม่พยายามอธิบายด้วยเรื่องของมนุษย์ 누구 때문에 무엇 때문에 말하고 싶은 유혹을 이겨내는 거예요. เขาอาจจะอยากเล่าให้ฟังว่าเพราะคนนี้เพราะสถานการณ์นี้แต่ว่าเขาก็อดทน 요셉 너 어쩌다 노예가 됐니? 입을 닫아요. โยเซฟมาเป็นทาสแบบนี้ได้ยังไงเนาะโยเซฟก็ปิดปากไม่พูดนะคะ 설명하려고 하면 보이는 사람의 이야기를 해야 되니까요. เพราะว่าถ้าจะอธิบายเขาต้องเล่าเรื่องมนุษย์ให้ฟัง 하나님의 비전이 내 안에 담겨졌음을 믿지만 아직 말할 단계가 아니니까 입을 닫아요. เขาเชื่อว่ามีนิมิตของพระเจ้าอยู่กับเขาแต่ว่ายังไม่ได้ถึงขั้นตอนที่จะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังก็เลยเขาก็เงียบไปก่อน 요셉이가 감옥에 가서 몇 년 살았다고요? อยู่ที่คุกกี่ปีครับ 3년을 살았어요. 3년을 살았는데 그 감옥에서도 다른 죄수들이 저 요셉 너 어쩌다 감옥 갔냐 물어봤겠어요? 안 물어봤겠어요? เขาอยู่ที่คุก3 ปีใช่ไหมคะอันนั้นก็อยู่กับผู้หนึ่งและผู้หนึ่งน่าจะถามเขาว่าทำไมได้เข้าคุกเหรอ 만약에 설명하려고 하면 뭐라고 해야 돼? 그 여자 때문에 내가 감옥에 왔다고. ถ้าจะอธิบายนะคะเขาน่าจะพูดอย่างนี้ใช่ไหมครับเพราะผู้หญิงคนนั้นแหละ 내가 언젠가 가서 몰래 가서 그 여자 죽일 거라고. ถ้าสักวันหนึ่งผมออกไปจากที่นี่ไปฆ่าผู้หญิงคนนี้ 어쩌면 인간의 한을 설명할 거예요. ก็อาจจะถ้าจะเล่านะคะได้เล่าเรื่องของมนุษย์ตามใจของตัวเองแบบนี้นะคะ 하나님의 비전을 품은 사람들의 특징은 내 삶을 입으로 설명하려고 애쓰지 않아요. แต่ว่าคนที่มีนิมิตอยู่ของพระเจ้าอยู่ในนั้นเขาไม่ได้พยายามอธิบายเรื่องของตัวเองด้วยเป็นเรื่องของมนุษย์นะคะ 이게 통역이 잘 될지 모르겠는데 여러분 사람이 살면서 힘들어요. 힘든 걸 설명하려니까 힘들어요. 이거 내가 이게 통역이 어려울 것 같은데 내가 사람이 힘들 때 힘들어요. 힘든 것을 누구한테 설명하려니까 힘들어. เรายากลำบากเพราะมีเรื่องยากลำบากหรอครับหรือเรายากลำบากเพราะเพื่อที่จะอธิบายเรื่องยากลำบากให้คนอื่นฟัง 통역이 제대로 됐나? 네. 잘 됐어. 어렵겠는데 쟤네들이 못 알아듣는 거야. 그럼. 통역은 잘 됐는데 쟤들이 못 알아듣는 거야. คิดว่าล่ามอธิบายดีอยู่แต่ว่าคนฟังไม่เข้าใจเฉย 여러분, 우리는 자꾸만 나를 변명하려고 애쓰고 설명하려고 애쓰다가 함정에 빠집니다. ๆเราพยายามแก้ตัวเองเรื่อยๆแล้วอธิบายด้วยเรื่องของตัวเองเรื่อยๆนะคะ 그것은 인간의 위로와 이해를 구하는 방식이기 때문에 เพราะว่าอันนี้เป็นวิธีที่จะได้รับความปลอบใจหรือว่าได้รับความเข้าใจผ่านทางมนุษย์ 저는 어릴 적 고생을 참 많이 했습니다. ช่วงที่เป็นเด็กนะคะข้าพเจ้าก็เคยเจอความยากลำบากเยอะ 목사가 되어서 목회도 너무너무 많은 과정을 거쳤습니다.
เมื่อเป็นศิษยาภิบาลแล้วนะคะก็มีเรื่องมากมายเกิดขึ้นเหมือนกัน 제 이야기를 다 누구에게인가 했더니 그분이 절 보고 요빈에 그랬습니다. เมื่อข้าพเจ้าได้ทุกเรื่องนี้ให้สักคนหนึ่งฟังแล้วนะครับเขาบอกว่าโอ้เหมือนโยกจังเลย 그 뒤로 언젠가부터 내가 힘든 걸 말하지 않습니다. แล้วหลังจากนั้นข้าพเจ้าไม่แบ่งปันเรื่องลำบากของตัวเองให้คนอื่นฟัง 지나고 보니까 보이는 것입니다. เพราะว่าเมื่อผ่านมาแล้วมองเห็นได้ว่า 당신은 힘들기만 했는데 그 힘든 삶의 사역의 여정 안에 하나님의 섭리가 도도하게 흐르고 있었던 것을 지금 보는 거예요. ช่วงที่เจอเรื่องลำบากนะคะก็รู้สึกลำบากอย่างเดียว แต่เมื่อเวลาผ่านมาแล้ว แล้วก็เห็นว่าจริงๆแล้วมีแผนการของพระเจ้าอยู่ในนั้นอยู่ 요셉이 입을 닫습니다. โยเซฟก็ปิดปากนะคะ 지금은 믿음으로만 믿지만 언젠가 하나님을 눈으로 보면서 설명할 날이 올 것을 믿는 것입니다. เพราะว่าเขาเชื่อว่าสักวันหนึ่งก็จะสามารถอธิบายได้หมดให้ฟัง 내가 전에는 귀로만 하나님을 들었었는데 이제는 눈으로 배움나이다. 그 하나님의 역사가 눈을 볼 것입니다. ก็สักวันหนึ่งเขาคิดว่าคงจะมีวันที่ทุกคนได้มองเห็นนิมิตของเขาไม่ใช่ว่าแค่ได้ยินเฉย 그 하나님의 위대한 역사가 선명해질 때까지 누구에게인가 설명하려고 애쓰지 않는 것입니다. ๆเมื่อการทำงานของพระเจ้าถูกสำเร็จออกมาให้คนอื่นเห็นได้ เขาไม่ได้พยายามที่จะอธิบายนะคะ 외로울 때 주님의 얼굴 보라. เมื่อเรามองหน้าพระเจ้า 노래 어디서 우는 말 아니지? 어디서 우는 말? เพราะเราเพราะว่าผมร้องเพลงไม่เพราะหรอครับ 한국말에 웃으면 건강에 좋대. ในคำสุภาษิตของเกาหลีนะคะมีคำว่าถ้าเราหัวเราะเยอะดีต่อสุขภาพ 근데 비웃으면 건강에 해롭대. ถ้าเราหัวเราะคนหนึ่งนะคะไม่ค่อยดีต่อสุขภาพ 남 못하는 것을 그런 식으로 웃으면 안 되지. ก็ข้าพเจ้าฟังไม่รู้เรื่องก็เลยหัวเราะเหรอครับ 괴로울 때 그만. 여러분 힘들고 어려운 일 있어요? 두 가지 말씀드립니다. พี่น้องครับมีเรื่องลำบากเกิดขึ้นอยู่ไหมครับ ก็อยากจะบอกสองเรื่องนะคะ 내가 왜 이렇게 힘든지 설명하려고 애쓰지 마십시오. หนึ่งอยากพยายามอธิบายว่าตัวเองทำไมถึงลำบากขนาดนี้ 내 삶에 하나님의 구원 섭리가 도도하게 흐르고 있다고 믿어보십시오. เชื่อเลยว่ามีแผนการของพระเจ้าในชีวิตของตัวเองอยู่ 아멘. 지금은 믿음으로만 믿지만 언젠가 눈으로 보면서 믿을 그날이 올 거라고 선포하십시오. ตอนนี้ตอบสนองด้วยความเชื่อเท่านั้นแต่ว่าจะมีสักวันหนึ่ง พระเจ้าจะให้มองเห็นสิ่งนั้นได้ 아멘. 지금도 하나님은 나를 돕지 못하는 자처럼 함께하지만 언젠가는 그 하나님의 도우심이 눈에 보이게 될 것입니다. ตรงนี้ดูเหมือนว่ามองไม่เห็นว่าพระเจ้าช่วยอย่างไรแต่ว่าสักวันหนึ่งพระเจ้าจะให้เห็นว่าพระเจ้ากำลังช่วยอย่างไร 다만 하나님의 비전을 품은 자들은 말은 않지만 삶의 자세는 다릅니다. แต่ว่าสำหรับผู้ที่มีนิมิตของพระเจ้านะครับเขาไม่พูดแต่ว่าการดำเนินชีวิตของเขาจะต่างกันกับผู้อื่นนะคะ 요셉은 10년간 노예로 살았지만 노예처럼 산 것이 아니라 주인처럼 살았습니다. โยเซฟเป็นทาสอยู่10 ปีนะครับแต่ว่าเขาไม่ได้ใช้ชีวิตเหมือนทาสแต่เขาใช้ชีวิตเหมือนเป็นเจ้าของเอง 억울하게 감옥 생활 3년 했지만 요셉은 그 감옥에서 억울한 죄수로 산 것이 아니라 간수처럼 살았어요. เมื่อเขาอยู่ที่คุก3 ปีนะคะเขาไม่ได้อยู่เหมือนเป็นนักโทษนะครับแต่ว่าเขาอยู่เหมือนเป็นผู้ดูแลตรงนั้น 이것이 그리스도인의 신비입니다. อันนี้คือความอัศจรรย์ของคริสเตียน 내가 작다고 하나님이 작아지면 안 돼요. 아멘. เพราะเราเล็กพระเจ้าถึงแม้ว่าเราเล็กนะครับอยากให้พระเจ้าของเราเล็กเหมือนกันนะครับ 내 사역이 지금 힘들다고 내 삶이 힘들다고 하나님이 죽은 것처럼 절망하면 안 됩니다. อย่าท้อใจว่าเพราะชีวิตปัจจุบันนี้ของตัวเองยากลำบากก็เลยอย่าท้อใจเหมือนไม่มีพระเจ้า 하나님의 비전을 품은 사람은 당당합니다. ถ้าเราเป็นคนที่มีนิมิตของพระเจ้านะครับขอให้มีความมั่นใจ 노예지만 주인으로 보여집니다. ถึงแม้ว่าเป็นทาส
นะครับดูเหมือนเป็นเจ้าของ 죄수의 간수처럼 보여지는 삶을 삽니다. จริงๆแล้วเป็นนักโทษนะครับ แต่ว่าดูเหมือนเป็นผู้ดูแล 제가 부교역자로 다른 담임 목사님과 동역하고 있을 때입니다. เมื่อข้าพเจ้าเป็นผู้ช่วยของศิษยาภิบาลนะครับ 너무너무 담임 목사가 되고 싶었습니다. ช่วงเวลานั้นข้าพเจ้ามีใจที่อยากจะเป็นสบมาก 교회를 개척하고 싶었습니다. ๆ อยากจะบุกเบิกคริสตจักรของตัวเอง 그래서 하나님 앞에 많이 울었습니다. 하나님 나 담임 목사 되게 해주세요. 담임 목사 되게 해주세요. 그랬더니 안 시켜줍니다. ก็เลยอธิษฐานลงให้กับพระเจ้ามากๆว่าขอให้ผมเป็นศิษยาภิบาลขอให้ผมเป็นศิษยาภิบาลได้ แต่พระเจ้าก็ไม่ให้เป็น 근데 하나님의 요구가 있었습니다. แต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่พระเจ้าขอกับข้าพเจ้านะคะ 지금부터 담임 목사같이 살라는 것입니다. ตั้งแต่เดี๋ยวนี้ใช้ชีวิตเหมือนศิษยาภิบาลเลย 나중에 담임 목사가 되어서가 아니라 지금부터 담임 목사로 사는 훈련을 해라 이렇게 말을 합니다. ไม่ใช่ตั้งแต่ช่วงเวลาที่ได้เป็นศิษยาภิบาลจริงๆนะตั้งแต่ช่วงเวลาที่ยังไม่เป็นต้องใช้ชีวิตเหมือนศิษยาภิบาล 담임 목사의 시각으로 보고 담임 목사와 동역하며 담임 목사를 불쌍히 여길 수 있는 마음을 가지라고 말합니다. ต้องมีสายตาเหมือนศิษยาภิบาลแล้วก็มองศิษยาภิบาลของตัวเองด้วยสายตาของพระเจ้าและช่วยเหลือเขา 그때 저는 알았습니다. ในตรงนั้นข้าพเจ้าได้รู้แล้วว่า 요셉이 자기 길을 열지 않았습니다. 하나님이 길을 여셨습니다. โยเซฟไม่ได้เปิดทางของตัวเองนะคะแต่ว่าพระเจ้าเป็นผู้ที่เปิดทางให้เขา 내가 만든 길은 길이 아니라는 말이 있습니다. 하나님이 길을 열어주셔야 되는 것입니다. ทางที่เราเปิดเองไม่ใช่ทางที่ดีจริงๆนะคะต้องเป็นทางที่พระเจ้าทรงเปิดให้เรา 그렇게 기도하게 하신 하나님이 어느 날 그 처절한 소년으로 하여금 담임 목사가 되게 했고 오늘은 지금 여러분과 함께 그 하나님의 은혜를 나누고 있습니다. ก็สำหรับคนที่เคยเป็นเด็กชายที่ยากลำบากขนาดนั้นนะคะพระเจ้าก็นำมาให้เป็นศิษยาภิบาลแล้วตอนนี้ก็อยู่ต่อหน้าทุกท่านได้เหมือนกัน 하나님 놀랍지 않습니까? รู้สึกน่าอัศจรรย์กับพระเจ้าไหมคะ 하나님은 살아계시다는 걸 인정하십니까? เชื่อว่าพระเจ้ามีอยู่จริงไหมคะ 사람은 요셉을 노예로 팔았고 억울하게 감옥에 넣었지만 하나님은 거기에서 당신의 비전을 이루셨습니다. มนุษย์ขายโยเซฟให้เป็นทาสแล้วก็ติดคุกนะครับแต่ว่าพระเจ้าก็ทรงสำเร็จนิมิตของพระเจ้าในชีวิตของเขาแล้ว 총리가 되게 하셨습니다. ให้เป็นนายกได้ 최악의 상황 속에서 최고의 역사를 이루시는 분이 하나님이십니다. ในสถานการณ์ที่ยากลำบากมากที่สุดนะคะพระเจ้าก็สำเร็จสิ่งที่พระเจ้าทรงเตรียมไว้ 오늘 이곳에 앉아있는 젊은이들이여 절망하지 마라. ทุกๆคนที่อยู่ในห้องนี้นะครับอย่าท้อใจ 포기하지 마라. อย่ายอมแพ้ 꿈을 꾸어라. ให้มีนิมิต 하나님이 주신 비전을 품어라. และเอานิมิตไว้จิตใจของตัวเอง 저를 지도하신 목사님이 나한테 이렇게 말해줬다. ก็ศิษยาภิบาลที่เคยสอนข้าพเจ้านะคะบอกกับข้าพเจ้าว่า 재명아 꿈꾸어. 꿈꾸는 데는 돈도 안 들고 실력도 소용없어. 꿈꾸어 그랬습니다. เจย่องฝันเยอะๆนะเพราะว่าการที่เราฝันไม่ต้องเสียเงิน 그리고 그 꿈만 꾸지 말고 기도로 그 꿈을 이루어 나가. ฝันแล้วก็อธิษฐานให้ความฝันนั้นถูกสำเร็จ 어제 앞에 나왔던 젊은이들에게 부탁드립니다. ก็เยาวชนหนุ่มสาวที่เมื่อคืนได้ออกมาที่ข้างหน้านะครับข้าพเจ้าอยากจะฝากกับพวกเขาว่า 기도하는 여러분이 되시고 기도로 하나님을 경험하는 여러분들이 되기를 축복합니다. อธิษฐานและผ่านทางการอธิษฐานขอประสบการณ์พระเจ้า 비전을 품은 자는 기도합니다. คนที่มีนิมิตนะคะเขาอธิษฐานค่ะ 어렵다고 주저앉아 탄식하는 것이 아니라 기도로 하나님을 향하는 것입니다. ไม่ได้ท้อใจนั่งอยู่เฉยๆนะคะแต่ว่าอธิษฐานและแสวงหาพระเจ้า 저는 요셉 내 친구가 정말 좋은 것은 총리가 되고 나서입니다. ข้าพเจ้ารักเพื่อนโยเซฟของตัวเองมากโดยเฉพาะช่วงเวลาที่หลังจากเขาเป็นนายก 그 요셉을 통해 저는 많이 배워서 지금 이제 은퇴 후의 삶을 살아내고 있다고 해도 과언이 아닙니다. ผ่านทางโยเซฟได้เรียนรู้หลายสิ่งหลายอย่างแล้วข้าพเจ้าก็ได้ใช้ชีวิตเหมือนเขาหลังจากเกษียณอยู่นะคะ 요셉이 총리가 되었습니다. โยเซฟได้เป็นนายกแล้ว 여러분 같으면 총리가 되면 제일 먼저 뭐 할 것 같아요? คิดว่าเมื่อเป็นนายกแล้วถ้าเป็นพี่น้องนะคะอันดับแรกอยากจะทำ
คะ 나 같으면 총리가 되면 제일 먼저 감옥에서 총리가 되자마자 나는 그 여자 될까? 그 여자 데리고 한 것부터 했을 것 같아. ถ้าเป็นข้าพเจ้านะคะเมื่อออกจากคุกแล้วก็มาเป็นนายกอันดับแรกข้าพเจ้าจะหาผู้หญิงคนนั้นมาให้ 언제 내가 너를 겁탈하려고 했냐고 네가 나를 겁탈하려고 했지. 그럴 것 같아. ก็จะหาผู้หญิงคนนั้นมาแล้วก็ว่าเราทำผิดตรงไหนเหรอคุณทำผิดมากกว่าไม่ใช่เหรอ 근데 합력하여 성을 이루시는 하나님을 믿는 사람들은 그 사람의 이야기를 묻어버려. แต่ว่าคนที่เชื่อในพระเจ้าที่จะทำให้ทุกๆอย่างได้เกิดผลดีนะคะก็ไม่ทำแบบนี้ Amen. 요셉이가 총리가 됐어. โยเซฟได้เป็นนายกแล้ว 요셉이가 총리가 되면 제일 먼저 뭐 했을까요? คิดว่าถ้าโยเซฟเป็นนายกแล้วอันดับแรกเขาทำอะไรก่อนครับ 그 여자 데리고 와는 아까 했고 뭐 했을까? 말 12필 앞세우고 고향으로 갔을 거예요. ก็อาจจะกลับไปที่บ้านเกิดของตัวเอง 내가 총리가 되었다고 자랑하고 선포하며 고향에 가서 한번 뭔가를 보여줬을 것 같아요. เขาอาจจะอยากโชว์ตัวว่าฉันเป็นนายกแล้วนะอย่างนี้ในบ้านเกิดของตัวเอง 그런데 여러분 아십니까? แต่ทุกคนรู้ไหมคะ 요셉이가 총리가 되고 나서 9년 동안 집에 가지 않습니다. หลังจากโยเซฟเป็นนายกนะคะประมาณ9 ปีเขาไม่กลับไปที่บ้านเกิดของตัวเองนะคะ 요셉이가 나이 17에 팔려왔으니까 요셉 자기 집 주소 아는가 모를까? โยเซฟนะครับถูกขายตอนที่อายุ17 ปีคิดว่าเขารู้จักทางกลับบ้านไหมครับ 알 것입니다. ก็น่าจะรู้อยู่นะคะ 형제들이 곡식을 사러 왔던 거리라면 요셉이 다녀올 수 있어요 없어요? ก็พี่พวกเขาก็ได้มาหาโยเซฟเพื่อที่จะซื้ออาหารใช่ไหมครับดังนั้นโยเซฟก็ถ้าจะมีความตั้งใจสามารถกลับบ้านได้ระยะห่างไม่ไกลมากขนาดนั้น 요셉은 힘들고 어려울 때도 집에 가지 않았지만 출세하고 성공할 때도 집에 가지 않았어요. โยเซฟนะคะเมื่อเขาเจอความสำเร็จในชีวิตของตัวเองแล้วไม่กลับไปที่บ้าน 내 삶에 담긴 하나님의 역사가 계속돼야 됩니다. เพราะว่าแผนการของพระเจ้าสำหรับชีวิตของเขาต้องดำเนินต่อ 지금 성공에 지금 성취에 취하지 말자. เขาไม่หลงอยู่กับความสำเร็จของตัวเองนะคะ 하나님의 역사는 계속돼야 됩니다. เพราะว่าความแผนการของพระเจ้าต้องดำรงอยู่ 주여 내 삶에 하나님만 나타나시옵소서. ในชีวิตของเราขอให้มีแต่พระเกียรติของพระเจ้าทรงสำแดงออกมา 지금까지도 그러했던 것처럼 하나님의 위대한 역사는 계속 이루어가기를 원합니다. เหมือนที่ผ่านมาเป็นมาตลอดขอให้แผนการของพระเจ้าดำเนินต่อไปในชีวิตของตัวเอง 여러분 하나님 믿으면 크게 아멘 한번 합시다. ถ้าคุณเชื่อพระเจ้าขอบอกว่าอาเมนดังๆนะคะ Amen. 여러분과 하나님이 영원히 임마누엘 함께하고 있음을 믿으면 아멘 한번 합시다. ถ้าเชื่อว่าพระเจ้าอิมมานูเอลทรงสถิตอยู่กับเราตลอดเวลาขออาเมนดังๆนะคะ 그 하나님이 여러분과 그냥 함께가 아니라 하나님의 구원 섭리가 담겨진 가운데 함께하고 있다는 사실을 믿으셔야 합니다. เราต้องเชื่อว่าพระเจ้ามีแผนการสำหรับชีวิตของเราในที่เราได้รับความรอดแล้วอยู่เป็นคริสเตียนแบบนี้นะคะ 그래서 우리가 사는 것은 우리가 사는 것이 아니어야 합니다. ดังนั้นชีวิตของเราไม่ใช่ว่าเราดำเนินไปเอง 어렵다고 포기하고 힘들다고 주저앉으면 안 됩니다. อย่ายอมแพ้กับความยากลำบากที่เกิดขึ้นนะคะ 내 삶에 도도하게 하나님의 은혜가 흐르고 있기 때문입니다. เพราะว่าในชีวิตของเรามีแผนการของพระเจ้ากำลังถูกสำเร็จอยู่ 내가 지금은 믿음으로만 하나님을 말하고 있지만 언젠가 눈으로 보며 하나님을 말할 그날이 올 것을 믿습니다. ตอนนี้เราพูดแต่ความเชื่อของเราแต่ว่าสักวันหนึ่งเราจะได้เห็นแผนการของพระเจ้าถูกสำเร็จแล้ว 요셉이 받은 축복, 요셉이 가진 영성, 그 축복과 영성이 저에게 그랬던 것처럼 여러분의 교회, 여러분 개인의 것이 되기를 축복합니다. พระพรที่โยเซฟได้รับและพระพรที่โยเซฟข้าพเจ้าได้รับนะคะขอให้เกิดขึ้นในชีวิตของทุกท่านที่นี่นะคะ 기도하겠습니다. อธิษฐานค่ะ 고맙습니다, 주님. พระเจ้าพระบิดาเจ้าขอบคุณพระเจ้า 네 번째 시간 말씀을 정했습니다. เราได้แบ่งปันรอบที่ 4 เสร็จแล้ว
비전을 품은 자로 반응하자 설교했습니다. ก็แบ่งปันด้วยหัวข้อว่าให้เราตอบสนองในฐานะผู้มีนิมิต 요셉에게 꿈을 담아 주셨던 하나님, 더 많은 사람들에게 이 태국 교회에 꿈을 담아 주십시오. พระเจ้าที่ให้นิมิตกับโยเซฟขอให้นิมิตกับหลายคนในประเทศไทย 아멘. 그 꿈이 우리의 성취가 아니라 하나님의 구원 역사임을 인정하게 해주십시오. แล้วการสำเร็จของความฝันนั้นไม่ใช่การสำเร็จของส่วนตัวแต่ว่าเป็นการสำเร็จของพระเจ้า 힘들고 어렵다고 절망하지 않게 해주십시오. อย่าให้เราท้อแท้เพราะความยากลำบากที่อยู่ต่อหน้า 하나님이 사신 것이게 해주십시오. ขอให้พระองค์ทรงเข้ามาทำงานในชีวิตของเรา 아멘. 하나님이 주신 축복에 취하지 않게 해주십시오. และอย่าให้เราหลงในการอวดที่พระเจ้าทรงทำในชีวิตของเรา 하나님의 역사는 계속되어야 하니까요. 아멘. การทรงทำงานของพระเจ้าต้องดำรงต่อไปในชีวิตของเรา 근본 수련회에 참여한 태국교회와 성도들을 축복해 주십시오. ขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องคริสเตียนทุกท่านที่อยู่ในค่ายครั้งนี้ 목사님들을 축복해 주십시오. ขอพระเจ้าทรงอวยพรอาจารย์ผู้รับใช้ทุกท่าน 아멘. 여기 설교하고 있는 목사에게 주셨던 축복과 은혜 그 이상으로 저들에게 품어지게 하십시오. มากกว่าที่ข้าพเจ้าเคยได้รับขอพระเจ้าทรงเทให้กับอาจารย์ผู้รับใช้ที่อยู่ที่นี่ 아멘. 하나님이 이 땅 태국을 축복해 주십시오. ขอพระเจ้าทรงอวยพรประเทศไทย 태국교회를 축복해 주십시오. ขอพระเจ้าทรงอวยพรคริสตจักรในประเทศไทย 태국교회의 목사님과 성도들을 축복해 주십시오. ขอพระเจ้าอวยพรพวกอาจารย์และคริสเตียนในประเทศไทย 아멘. 예수님의 이름으로 기도합니다. เราจะอธิษฐานในพระนามพระเยซู 아멘. ขอบคุณพระเจ้านะคะพี่น้องคะได้รับพระพรอย่างเต็มเปี่ยมอาเมนไหมคะ 아멘. อาจารย์มีคำที่เป็นไวรัลในสมัครค่ายครั้งนี้เดี๋ยวอยากจะให้พี่น้องนะคะ พูดคำว่าจงตั้งมั่นอย่าหวั่นไหวและพูดคำว่าอาเมนอาเมนเมน10 ครั้งได้ไหมคะอาเมนไหมคะพร้อมไหมคะ 잘했어요. โอเคคะ1 2 3จงตั้งมั่นอย่าหวั่นไหวอาเมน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  하나 더 늘었어. 아멘, 아멘, 3개가 됐습니다. 아멘, 아멘. 아멘, 아멘, 아멘. อยากเป็นผู้ชายไหมคะอาจารย์ยังไงนะคะ 좋아, 좋아. อาเมน 아멘, 아멘. อาเมนอาเมน 예. อาเมนอีกครั้งหนึ่ง1 2 3จงตั้งมั่นอย่าหวั่นไหว 아멘, 아멘. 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 โอเคค่ะก็ก็ช่วงต่อไปเป็นช่วง